ก้อยรัชวินซึ่งน้ำตาไหลเพื่อนๆเซอร์ไพรส์ปาร์ตี้สละโสดอบอุ่นไปถึงหัวใจเพื่อนจัดเซอร์ไพรส์หนักมากให้กับก้อยรัชวินกับปาร์ตี้สละโสดริมชายหาดท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลเต็มไปด้วยความรักมิตรภาพสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นเป็นที่สุดเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศก่อนถึงงานแต่งของว่าที่เจ้าสาวก้อยรัชวินวงศ์วิริยะที่ทำเอาเธอถึงกับน้ำตาท่วมด้วยความซาบซึ้งหัวใจกับการเซอร์ไพรส์ปาร์ตี้สละโสดจากเพื่อนรักเพื่อนสนิทของเธอที่จัดให้แบบที่หลายคนเห็นแล้วต่างซึ้งไปด้วยเลยทีเดียวบรรยากาศปาร์ตี้สละโสดริมทะเลนอกจากจะสวยงามท่ามกลางธรรมชาติแล้วยังอบอวลไปด้วยความรักของเพื่อนที่มอบให้กับเพื่อนและอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำเอาทุกคนในงานรวมถึงก้อยรัชวินว่าที่เจ้าสาวถึงกับร้องไห้ด้วยความตื้นตันจากสปีดของพี่กุ้งพี่ชายสุดที่รักนั่นเองทั้งนี้ก้อยรัชวินได้ถ่ายทอดข้อความผ่านเป็นตัวอักษรถึงความประทับใจครั้งนี้ไว้ว่า3วัน2คืนที่ผ่านมาทุกอย่างเริ่มจากจุดนี้ปาร์ตี้สละโสดที่เกินความคาดหมายสุดๆเพื่อนเซอร์ไพรส์เก่งมากเซอร์ไพรส์ทุกวันร้องไห้ทุกวันขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะงานแต่งของก้อยและพี่ตูนจะมีขึ้นในวันที่28พฤศจิกายน2563นี้จ้ามาแล้วก้อยตูนโชว์การ์ดแต่งงานดีไซน์เป็นแผ่นเสียงเผยทีมงานแต่งแล้วปังสุดก้อยรัชวินโชว์ชุดเจ้าสาวอีกเซตสวยงามอลังการมากเคาะแล้วทีมสวนสนุกแต่งงานก้อยตูนว่าที่เจ้าสาวพูดความในใจครบรอบรัก10ปี Thank you.